จ๋งเลยก็เรามาทำการซ่อมจอด่างเบลเล่นะครับอันนี้คือเสร็จแล้วจะเป็นจอเรือนใหม่นะครับหลังจากที่ซ่อมเสร็จก็จะครับก็ส่วนจอกลางก็ด่างเหมือนกันนะครับเราทำการซ่อมอยู่